สำหรับวิธีการใช้งาน Philips Airfryer รุ่นหน้าจอดิจิตอลก็ง่ายมากนะครับแนะนำว่าให้ทำความสะอาดด้านในโดยใช้ฟองน้ำนุ่มๆกับน้ำยาล้างจานถูเบาๆแล้วก็ล้างน้ำสะอาดนะครับแล้วเอามาใส่เข้าไปแบบนี้เพื่อที่จะเปิดทำความสะอาดในช่วงแรกนะครับครั้งแรกแนะนำว่าให้เปิดลมทิ้งเอาไว้ก่อนเพื่อที่จะไล่ลมแล้วก็ทำความสะอาดบริเวณที่เป็นขดตะแกรงอะไรพวกนี้นะครับตะแกรงนำความร้อนนะครับให้คุณเปิดเครื่องนะครับแล้วก็กดมาที่เวลาอุณหภูมิใช้อุณหภูมิได้น้อยก็พอประหยัดไฟครับก็150องศาก็ได้นะครับแล้วก็เวลาเลือกที่สักประมาณ5นาทีก็ได้ครับกดค้างนะ5นาทีประมาณนี้นะครับแล้วก็กดเริ่มเพื่อที่จะให้เขาเริ่มทำงานนะครับแล้วก็เป่าลมร้อนในระบบรวมถึงทำความสะอาดบริเวณนี้ด้วยจริงๆก็เราก็ใช้งานได้เลยแหละแต่ก็เป็นแค่ข้อแนะนำนะครับเพื่อที่จะวอร์มเครื่องก่อนครั้งแรกเท่านั้นนะครับมีโหมดให้เลือกจะเป็นโหมดแมนนวลกับโหมดอัตโนมัตินะครับที่เห็นอยู่ตรงเนี้ยในวงก็คือโหมดอัตโนมัติคุณสามารถเลือกได้เลยตัวนี้จะเป็นโหมดทอดอาหารแช่แข็งนะครับพอตัวนี้กับพริบคือเขาจะบอกว่าจะใช้อุณหภูมิ180องศาเวลา25นาทีนะครับในการทำงานคุณก็กดเริ่มได้เลยสามารถกดปุ่มนี้ในการเริ่มหรือหยุดนะครับแล้วก็ถัดไปจะเป็นหมวดในการทอดเนื้อแช่แข็งนะครับอาหารที่เป็นประเภทเนื้อแช่แข็งนะตัวนี้จะเป็นไก่การทอดไก่ที่ไม่ได้แช่แข็งนะครับปกติแล้วก็ตัวนี้เป็นทอดเนื้อที่ไม่ได้แช่แข็งนะครับกดช้าๆกดแตะเข้าไปนะครับเนี่ยเขาก็จะเลือกให้200องศา20นาทีนะครับแล้วก็ตรงนี้ต้องกดกว้างๆนิดนึงจิ้มเล็กๆอาจจะไม่ติดต้องกดเยอะๆนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นอาหารประเภทเบรกฟาสต์ก็คืออาหารเช้าพวกไส้กรอกพวกขนมปังนะครับสามารถเอามาย่างด้วยเครื่องนี้ได้จะใช้160องศาแล้วก็10นาทีนะครับถัดมาเป็นเบเกอรี่ครับขนมปังตัวนี้160องศา17นาทีนะครับถัดมาเป็นประเภทผักครับประเภทผักก็180องศา20นาทีนะครับแล้วปลาจะใช้200องศาแล้วก็23นาทีนะครับก็ประมาณนี้นี่คือการใช้งานอัตโนมัตินะครับเขาจะเลือกมาให้ตามความเหมาะสมคุณก็ลองทดสอบดูนะว่าอันไหนโอเคหรือไม่โอเคหรือถ้าต้องการจะปรับเพิ่มนะครับคุณก็ปรับโดยการกดปุ่มตัวนี้เป็นปุ่มองศาแล้วก็ฝั่งนี้เป็นปุ่มเวลาเพิ่มเติมเองนะครับถ้าเกิดคุณขยับโหมดจากโหมดปลาแต่ถ้าจากจะขยับมาเพิ่มองศาเองคุณก็กดที่องศาแล้วก็บวกตัวนี้คือสุดแล้วนะ200องศาสามารถลดได้นะครับแล้วถ้าเกิดว่าจะขยับเวลาเพิ่มนานขึ้นคุณก็ขยับไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับสามารถเลือกได้กดแช่ก็ได้ครับโอเคสูงสุดที่60นาทีสูงสุดที่200องศานะครับ200องศากับ60นาทีนี่คือสูงสุดของฟังก์ชันการทำงานของ Philips Airfryer รุ่นนี้แล้วนะครับถ้าเกิดว่าต้องการจะกลับมาเป็นโหมดอัตโนมัติเหมือนเดิมก็สามารถที่จะกดตรงนี้ได้ครับเพื่อยกเลิกนะครับเขาจะกลับมาเป็นเมนูปลาคุณก็กดไปที่อื่นแล้วก็กลับมาที่ปลาเขาก็จะเป็นฟังก์ชัน default ฟังก์ชันที่เขาออกแบบมาให้ตั้งแต่แรกเป็นรีเซ็ตใหม่นั่นเองนะครับหลังจากที่คุณเลือกได้แล้วคุณก็กดเริ่มครับนี่นะครับเขาก็จะส่องไฟแล้วก็สามารถที่จะดูอาหารไปด้วยได้นี่นะครับประมาณนี้หรือถ้าจะหยุดก็โอเคเราก็เอาออกมาดูก็ได้ครับประมาณนี้นะเขาก็หยุดอยู่พอใส่เข้าไปไฟก็จะติดเป็นการบอกว่าทุกอย่างโอเคต่อไปได้ครับก็ทำอาหารต่อนะครับถ้าจะหยุดก็ปิดเลยเนี่ยครับง่ายดีผมจะลองอีกทีนึงนะถ้าเกิดว่าคุณจำได้ว่าคุณต้องการอุณหภูมิเท่าไหร่แล้วต้องการเวลาเท่าไหร่ก็กดเองเลยครับกดที่อุณหภูมิ180องศานะครับจะเพิ่มลดก็ได้เพิ่มนิดนึงเป็น190เวลาเขาจะ default ที่20คุณก็ลดลงเหลือ15นี่นะครับพอแล้วก็เริ่มได้เลย190องศาแล้วก็ทำงานเป็นเวลา15นาทีนะครับหรือถ้าเราเห็นอาหารสุกแล้วพอแล้วเราก็กดหยุดนะครับหรือถ้าทำต่อก็กดต่อเขาก็จะทำต่อหรือถ้าต้องการปิดเลยก็ปิดเลยก็ได้ครับแค่นี้จบแล้วก็ดึงออกมาเลยนะครับการใช้งานก็ง่ายๆแค่นี้ถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่จะเปิดไฟนะครับคุณสามารถกดปุ่มเปิดไฟได้เดี๋ยวผมจะลองเปิดไฟดูว่าจะได้ไหมไม่ได้ครับต้องเปิดเครื่องก่อนนะพอเปิดเครื่องแล้วก็สามารถกดเปิดไฟหรือปิดไฟได้ครับ
ถ้าไม่ชอบก็ปิดถ้าชอบก็เปิดได้ตลอดเวลานะครับตัวนี้เป็นฟังก์ชันของการอุ่นอาหารในกรณีที่คุณต้องการอุ่นอาหารเพื่อไม่ให้อาหารเย็นจืดชืดคุณสามารถใช้ปุ่มนี้ได้ตัวนี้เป็นโหมดอุ่นอาหารนะครับซึ่งตัวนี้ก็เปิดปิดไฟตัวนี้อุ่นอาหารสามารถเปิดใช้งานได้เนี่ยครับพอออนแล้วก็กดสตาร์ทเลยเขาก็จะเปิดพัดลมสร้างความอุ่นอาหารไปเรื่อยๆโดยที่ไม่ได้มีอุณหภูมิระบุนะเขาจะกำหนดเองเป็นอัตโนมัตินะครับก็ปล่อยไว้แบบนี้อุ่นอาหาร30นาทีซึ่งก็คิดว่าน่าจะกินไฟไม่มากเพราะว่าการอุ่นอาหารเนี่ยใช้ลมไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับด้านหลังก็จะเป็นอุ่นๆเนี่ยเอามืออังได้นะไม่ค่อยร้อนเลยโหมดอุ่นอาหารจะเป็นแค่ลมอุ่นๆเท่านั้นเองนะครับก็ถ้าเสร็จแล้วก็ปิดครับถ้าเกิดต้องการเปิดใช้งานใหม่ก็แค่ปิดแล้วเปิดใหม่แค่นั้นเองง่ายมากเป็นระบบสัมผัสนะครับแล้วก็สามารถเลือกโหมดอาหารได้ผมจะทดสอบด้วยการอุ่นอาหารนะครับตัวนี้เป็นไส้กรอกแล้วก็มีไส้กรอกพันด้วยเบคอนมีไก่จ้อนะครับก็ตามนี้ไส้กรอกอีสานก็มีนะครับเราจัดอาหารให้อยู่ตรงกลางนะครับเพื่อที่จะให้ลมร้อนผ่านนะโอเคประมาณนี้ผมก็ใช้มือเดียวนะเราสามารถกดเข้าไปแบบนี้ได้เลยนะครับก็โอเคเนื่องจากว่าของผมมีผ้าปูโต๊ะมันจะเลื่อนหน่อยนะครับหลังจากนั้นก็กดปุ่มเปิดครับสังเกตดูเราจะเห็นอาหารอยู่ด้านในโอ้โหสวยชัดเจนดูง่ายนะครับจริงๆแสงที่เราเห็นเนี่ยจะไม่ได้แดงขนาดนี้นะเพราะว่าตัวนี้ผ่านกล้องนะครับผมเห็นสีอาหารสดใสพอสมควรค่อนข้างเคลียร์ครับแล้วก็ผมจะใช้การทอดซึ่งเป็นการทอดไก่นะผมตีเป็นไก่นะครับลองสังเกตอุณหภูมิและเวลานะครับอุณหภูมิจะอยู่ที่180องศาเวลา21นาทีนะครับจริงๆเราก็ต้องคอยสังเกตดูด้วยแหละว่าอาหารของเราเป็นยังไงบ้างถ้าคุณต้องการจะเปิดไฟดูก็กดเปิดไฟได้นะครับตรงนี้สามารถเปิดปิดได้ตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับโอเคถ้าเราโอเคแล้วก็สามารถที่จะกดเริ่มได้เลยครับตรงนี้เริ่มนะครับเขาก็ทำงานไป180องศา21นาทีครับแต่ก็เราลองสังเกตก่อนต้องฝึกใช้จนชินนะเดี๋ยวคุณจะรู้ว่าเขาร้อนแค่ไหนบางทีอาจจะไม่ถึงก็ได้นะครับแล้วก็เราจะค่อนข้างคุ้นชินแล้วก็จะจำได้ว่าทำอาหารอะไรใช้อุณหภูมิเท่าไหร่และเวลาเท่าไหร่เดี๋ยวก็จะชินไปเรื่อยๆนะครับบริเวณนี้จะมีลมร้อนออกมาลมค่อนข้างอุ่นๆถึงค่อนข้างร้อนเดี๋ยวจะร้อนขึ้นเรื่อยๆนะครับตอนนี้ยังไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่เนี่ยลมมาถึงนี่เลยแนะนำว่าหาอะไรมาบังเพื่อที่จะรับไอ้น้ำมันนะครับไม่แนะนำให้เอาไปใส่ผนังเพราะว่าบางทีผนังเนี่ยมันจะสีโดนน้ำมันแล้วมันจะเสียหายได้แนะนำให้เอาแผ่นอะคริลิกใสหรือแผ่นลูกฟูกมาลองอีกทีหนึ่งกันเอาไว้นะครับสังเกตดูครับไฟที่ส่องอาหารจะดับนะคุณจะต้องมาเปิดเองเขาดับไปแล้วดับไปอัตโนมัตินะครับเราต้องมากดปุ่มนี้เพื่อดูเองไม่แน่ใจว่าต้องการประหยัดพลังงานหรือเปล่านะครับผ่านไป3นาทีครับลองมาส่องดูสักนิดหนึ่งครับรู้สึกว่าตอนนี้อาหารเริ่มร้อนแล้วนะเริ่มมีฟองเดือดเหมือนทอดเลยครับซึ่งการทอดแบบนี้เนี่ยเขาก็จะรีดน้ำมันนะครับสังเกตดูน้ำมันจะเริ่มหยดก็โอเคครับเนี่ยครับลองสังเกตดูดีๆโอ้ดูน่ากินเลยบริเวณที่เป็นไส้กรอกอีสานก็จะเริ่มพองนะครับแล้วก็บริเวณที่เป็นเบคอนก็จะเริ่มมีน้ำมันหยดลงมานะครับเป็นการรีดน้ำมันดูเหมือนว่าเขาใส่น้ำมันมาให้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจเพราะว่าน้ำมันออกมาเยอะอย่างไส้กรอกอีสานแล้วก็ไก่จ้อเนี่ยครับเริ่มมีน้ำมันเหมือนทอดจริงๆเลยนะดูน่ากินมากระหว่างนี้คุณก็สามารถที่จะหยุดแล้วก็เอาอาหารออกมาดูได้นะครับกดหยุดนะเขาก็จะหยุดแป๊บหนึ่งนะครับหลังจากนั้นคุณก็สามารถที่จะถอดออกมาแบบนี้แล้วก็มาดูได้โอ้โหน่ากินรู้สึกว่ามีความเหมือนทอดเยอะมากเลยแล้วก็ไส้กรอกอีสานเริ่มสีน่ารับประทานแล้วนะครับกลิ่นโชยมาเย้ายวนมากตอนนี้สังเกตจากสีของอาหารดูเหมือนว่าอาจจะไม่จำเป็นจะต้องถึง20นาทีเหมือนที่เขาบอกนะครับอาจจะปล่อยไปอีกสักนิดนึงแล้วก็สังเกตอาหารเอาเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไหม้นะพอคุณใส่กลับเข้าไปไฟก็จะติดครับแล้วเราก็กดปุ่มเริ่มทำงานต่อนะครับเขาก็จะเริ่มนับต่อจากเดิมซึ่งก็เป็นฟังก์ชันปกติของเขานี่แหละตอนนี้ผ่านมา7นาทีนะครับสังเกตดูก็มีการเดือดชัดเจนกลิ่นก็หอมมากๆสังเกตดูตอนนี้อาหารบางอย่างก็เริ่มจะได้ที่แล้วนะครับไส้กรอกเริ่มดำแล้วจริงๆมันเป็นคนละอย่างแต่ผมเอามารวมกันก็มีบางอย่างสุกแล้ว
แนะนำว่าให้ใช้ที่คีบที่เป็นปลายพลาสติกหรือปลายยางนะครับแต่ของผมเนี่ยพอดีหาไม่เจอก็เลยใช้อันนี้ไปก่อนปกติแล้วมีขายทั่วๆไปเป็นปลายยางทนความร้อนนะก็โอเคบางอย่างก็เอาออกมาก่อนตัวนี้ก็เกือบจะโอเคแล้วครับตัวนี้ก็ใกล้จะโอเคแล้วเดี๋ยวต่ออีกสักนิดนึงนะครับจนถึงตอนนี้ก็รู้สึกว่าผ่านไปแล้วเกือบ10 นาทียังไม่ถึงครึ่งเลยนะครับตอนนี้อาหารที่ผมใส่เข้าไปก็รู้สึกเกรียมแล้วไม่ได้แล้วอาจจะไหม้นะครับต้องเอาออกก็คือเราไม่จำเป็นต้องใช้เวลาตามที่เขาระบุก็ได้ตัวนี้เป็นเวลาเริ่มต้นที่เขาเตรียมมาให้นะครับเขาคล้ายๆ PD file ตั้งเวลามาให้เป็นอัตโนมัติแต่คุณไม่จำเป็นจะต้องใช้ตามเขาเป๊ะนะก็ลองดูถ้าอาหารพอแล้วก็หยุดหรือไม่ก็ปิดไปเลยครับปิดไปเลยนะเราก็ลองดูลองเอาออกมาดูครับได้ที่แล้วโอเคถือว่าเรียบร้อยใช้งานได้ดีครับทดสอบแล้วเหมือนทอดเป๊ะเลยยิ่งเป็นอาหารที่มีน้ำมันอยู่แล้วพวกปลาทอดมาก่อนเอาอุ่นอาหารหรือไม่ก็เป็นแบบนี้นะครับไส้กรอกอาหารแช่แข็งแบบผมเนี่ยใช้งานได้ดีครับเยี่ยมให้ความรู้สึกว่าเหมือนทอดเป๊ะกลิ่นก็หอมดีด้วยนะก็โอเคครับประมาณนี้นะหลังจากทำอาหารเสร็จนะครับบริเวณด้านล่างตัวนี้ก็จะเจอว่ามีน้ำมันเยอะแยะมากมายปกติแล้วหม้อทอดรุ่นนี้เขาจะรีดน้ำมันคุณสังเกตดูดีๆนะครับน้ำมันที่ออกมาจากอาหารนะจะเต็มไปหมดเลยอย่างเมื่อสักครู่เนี่ยที่เป็นไส้กรอกอีสานแล้วก็มีเบคอนนะครับมันเบคอนจะออกมาเยอะมากซึ่งเป็นข้อดีอย่างหนึ่งของหม้อทอดประเภทนี้สามารถช่วยให้เรารีดน้ำมันออกจากอาหารได้ดีพอสมควรนะครับสำหรับวิธีการใช้งานหม้อทอด Philips Air Fryer นะครับรุ่นที่เป็นดิจิตอลก็ง่ายมากอันดับแรกคุณเปิดเลยครับจากนั้นก็จะมีโหมดให้เลือกเป็นโหมดอัตโนมัติหรือเป็นโหมดแมนนวลทำเองเลือกเองหรือจะเป็นละลายน้ำแข็งนะครับถ้าเกิดว่าคุณต้องการเลือกโหมดอัตโนมัติก็กดได้เลยตามวงนี้อย่างเช่นทอดไก่เขาจะเป็นอัตโนมัติแล้วก็กดเริ่มได้เลยหรือหยุดได้เลยนะครับแค่นี้เลือกอาหารตามที่คุณทำที่คิดว่าเหมือนหรือใกล้ที่สุดนะครับประมาณนี้นะแล้วถ้าเกิดว่าคุณต้องการเปลี่ยนเป็นแมนนวลนะครับคุณก็เลือกกดเลยตรงนี้เป็นอุณหภูมินะครับเป็นโหมดทอดไก่อยู่นะอุณหภูมิแล้วก็สามารถเพิ่มลดเองตามชอบแต่คุณต้องลองดูแหละว่าอุณหภูมิเท่าไหร่ถึงจะเหมาะสมนะครับตอนแรกก็อาจจะไม่ใช่ก็ปรับจูนไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็จะถูกต้องอาหารก็จะอร่อยขึ้นนะครับถัดจากนั้นเวลากดที่เวลาครับตอนนี้21 นาทีสามารถลดเพิ่มเองได้นะเมื่อสักครู่เนี่ยผมรู้สึกว่านานไปผมก็เหลือแค่ประมาณ13 นาทีนี้ก็ได้นะครับหลังจากนั้นก็กดเริ่มเราจะหยุดดูก็ได้นะครับระหว่างทำงานเนี่ยครับเดี๋ยวผมจะเริ่มให้ดูนะเนี่ยเขาก็จะทำงานต่อนะครับแล้วระหว่างนั้นจะปิดเปิดไฟก็ได้ทำได้เลยนะครับโอเคสมมติว่าเสร็จแล้วรอบนี้แล้วก็ถัดไปกรณีที่คุณต้องการจะอุ่นอาหารนะครับอยากได้ความอุ่นเฉยๆคุณก็เปิดเครื่องแล้วก็กดตรงนี้คืออุ่นอาหารนะครับออนแล้วนะแล้วคุณก็เริ่มแค่นี้โหมดอุ่นอาหารง่ายมากนะครับก็ทำงานแค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วเสร็จแล้วก็ปิดครับการใช้งานถือว่าง่ายมากๆตัวนี้ก็เป็นเครื่องทอดอาหารหรือหม้อทอดลมร้อนที่ค่อนข้างที่จะโอเคมากๆนะครับตอนนี้ก็มีหม้อทอดให้เลือกหลากหลายยี่ห้อมากๆในท้องตลาดนะครับฟิลิปก็เป็นยี่ห้อที่ทำหม้อทอดเป็นยี่ห้อแรกๆเลยนะเป็นต้นคิดไอเดียนี้เลยนะครับผมที่ซื้อมาเนี่ยก็เป็นรุ่นแรกๆเลยที่โชว์ไปตอนต้นคลิปนะสำหรับคลิปนี้ก็เอาหม้อทอดรุ่นใหม่จากฟิลิปราคาถูกมากราคาประมาณ 2,000 กลางๆมารีวิวให้ชมนะครับใช้งานได้ดีโอเคมากๆเลยผมใช้แล้วรู้สึกชอบนะครับท่านใดที่กำลังมองหาหม้อทอดก็ฟิลิปก็เป็นยี่ห้อที่น่าเชื่อถือแล้วก็เป็นยี่ห้อที่ใช้งานได้ดีมีคุณภาพมากๆนะครับก็เอามาฝากประมาณนี้ท่านใดที่มีคำถามคอมเมนต์ไว้ได้เลยเดี๋ยวจะรีบทดสอบมาตอบให้สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ